มีใครรู้มั่งว่าเวลาเสียง P กับ H มารวมกันจะเป็นเสียงอะไรครูโซเฟียเคลียร์ชัดตรงภาษาอังกฤษ PH เวลามารวมกันนะคะจะเป็นเสียงตัวเหมือนตัว F ค่ะตัวอย่างแรกเลยนะ photograph photograph PH ข้างหน้าแล้วก็ PH ข้างหลังเป็น F กับ F ทั้งคู่เลยนะครูโซเฟียจะให้ตัวอย่างคำอื่นๆตามมาโรยๆเลยนะคะเพื่อนๆ phone elephant philosophy pharmacy alphabet แล้วก็ dolphin โอเคค่ะก็ถ้าใครยังไม่รู้ว่า PH เวลารวมกันแล้วเป็นตัว F ให้ฟังคลิปนี้แล้วก็ฝึกพูดตามนะโอเคอยากสำเนียงดีเหมือนเจ้าของภาษามาหาครูโซเฟียเท่านั้นนะคะ